ที่สุดก็มาถึงหมู่บ้านมนุษย์เสียทีทำไมเจ้าถึงได้ดีใจขนาดนั้นน่ะก็เพราะว่าที่นี่บรรยากาศคึกคักและผู้คนเป็นมิตรมากๆนะสิแล้วเผ่าอื่นไม่เป็นมิตรงั้นเหรอเป็นสิแต่วิธีการของพวกเขามักทำให้ข้ากลัวน่ะว่าแต่ร้านที่พระทิกประจำอยู่คือที่ไหนนะข้าก็ไม่แน่ใจทิศทางนะลองสอบถามคนในหมู่บ้านดูสินี่ท่านสุภาพสตรีท่านพอจะรู้จักแพทริกไหมแพทริกเจ้าแม่พูดได้นะเหรอใช่แล้วเขาอยู่ที่ไหนนะเดินไปจนสุดมุมนี้แล้วก็จะเจอเองแล้วจ้ะขอบคุณมากยินดีต้อนรับอ้าวข้านึกว่าใครเสียอีกพวกเจ้านี่เองสวัสดีพระทิกเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมสบายดีเมียวพวกเจ้ามาที่นี่คงไม่ได้มาซื้อหนังสือละสิท่าใช่พวกเราไม่ได้มาซื้อหนังสือแต่ว่ามาสอบถามข้อมูลน่ะข้อมูลเรื่องนิยามของความสุขน่ะมันคือโจทย์ของราชินีพวกเจ้าสินะคำถามนี้ตอบยากอยู่เหมือนกันนะเมียวเพราะแต่ละคนนิยามความสุขต่างกันไปหากเจ้าอยากจะหานิยามแบบเป๊ะๆข้าคงช่วยเจ้าไม่ได้หรอกเอาเป็นนิยามในแบบของท่านก็ได้ถ้าถามความเห็นข้าเพียงฝ่ายเดียวมันก็ไม่เที่ยงตรงนะสิหากพวกเจ้าไม่เชื่อข้าขอแนะนำให้พวกเจ้าลองไปถามบุคคลสองผู้นี้ดูพวกเขาเป็นสหายของข้าเองหรอเมียวนี่เป็นชื่อและที่อยู่ของบุคคลทั้งสองพวกเจ้าลองไปหาคำตอบกับพวกเขาดูแล้วกลับมาหาข้านะเมียวเจ้าคิดว่าแพทริกตั้งใจจะทดสอบอะไรเราหรือเปล่าอ่ะข้าก็ไม่รู้แต่ในเมื่อเขาแนะนำมาแบบนี้เราก็รีบไปกันเถอะอ้าวนี่มันท่านโมนาลิเลียนนี่นะแม่ชีที่มาประชุมในตอนนั้นน่ะนางบอกว่านางไม่ใช่แม่ชีแต่คือนักบวชหญิงตั้งหากมันก็ไม่ต่างกันหรอกนะขอประธานอภัยซิสเตอร์ท่านพอจะไปตามซิสเตอร์โมนาลิเลียนมาพบกับพวกเราได้หรือไม่ซิสเตอร์ลิเลียนหรือได้สิพวกท่านรออยู่ที่นี่แล้วข้าจะไปตามมาให้นะนางดูไม่กลัวข้าเลยนะแล้วเจ้ามีอะไรให้กลัวหรือเจ้าเป็นคนบาปสวัสดีท่านทูตทั้งสองอุตส่าห์เดินทางมาถึงที่นี่มีธุระอะไรกับข้าหรือพวกเรามีอะไรอยากจะถามท่านเล็กน้อยน่ะได้สิพวกท่านมาที่ห้องรับรองก่อนเถอะไม่เป็นไรไม่ต้องพิธีรีตองเรามาเดี๋ยวเราก็ไปแล้วล่ะความสุขของข้าสินะสำหรับข้าความสุขนั้นคือการได้อยู่ในที่เงียบๆและสวดมนต์รำลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าเอาล่ะแบบนั้นดูมีความเลื่อมใสในศาสนาดีนะ แล้วถ้าเกิดข้าไม่ได้เป็นผู้นับถือศาสนาหรือว่าไม่เชื่อในพระเจ้าล่ะแล้วจะมีความสุขได้ยังไงอ่ะเขาหมายถึงความสุขในความหมายกว้างๆสำหรับคนทั่วไปน่ะเจ้าไม่นับถือพระเจ้าเหรอข้ามันปีศาจนะและอีกอย่างจะเรียกว่าข้าไม่เชื่อในพระเจ้าก็ไม่ถูกนะเรียกว่าเชื่อว่าตัวตนพระเจ้านั้นพิสูจน์ไม่ได้มากกว่าถ้าเช่นนั้นก็คงเป็นความสงบเพราะขณะที่ข้าสวดมนต์พอไม่ได้นึกถึงเรื่องอื่นๆได้อยู่กับตัวเองข้าก็รู้สึกสงบสบายใจและมีความสุขงั้นคำตอบของท่านก็คือความสงบขอบพระคุณที่เสียสละเวลาให้เราถ้าเช่นนั้นเราขอตัวก่อนด้วยความยินดีขอให้พระเจ้าคุ้มครองพวกท่านรวมทั้งราชินีของท่านด้วย
ร้านเหล้าไวกิ้ง ข้าไม่เคยเสวนากับเหล่าไวกิ้งมาก่อนเลยในชีวิต ข้าก็เช่นกัน สวัสดี สวัสดี คือพวกเรากำลังตามหาคนที่ชื่อว่าเพียเดอาร์นูฟนะขออภัยถ้าเกิดข้าออกเสียงผิดนะ ไม่ทราบว่าเขาอยู่ที่นี่หรือไม่ เฮ้เจ้าหมอนั่นน่ะอยู่ที่ท่าเรือน่ะ ขอบคุณ แล้วแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงแต่ว่าใครคือเพียเดอานูฟอะ ข้าขออภัย มาซิย่าดูนี่สิ น่ารักจัง ขออภัยด้วยอัฟเขาหน้าตาเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาอ่อนโยนมากๆเลยนะ สวัสดี เรามาตามหาคนที่ชื่อเพียเดียอานุฟน่ะ อ๋อข้าเอง ว้าวเจ้าดูผิดกับที่ข้าคิดไว้มากเลยฮะ หมายถึงข้าไม่คิดว่าเจ้าจะดูหนุ่มขนาดนี้อะ เห็นอย่างเนี้ยข้าก็เป็นไวกิ้งนะ เจ้าเป็นนักรบไวกิ้งงั้นเหรอ เปล่าข้ายังไม่ได้เป็นนักรบเต็มตัวหรอก แต่ว่าข้าน่ะคือไวกิ้งจริงๆนะ เอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า มันก็พูดยากนะ แต่ว่าถ้าถามถึงความสุขของข้าในตอนนี้แล้วก็คงจะเป็นการเป็นนักรบไวกิ้งที่เก่งกาจทำให้พ่อกับแม่ของข้าภูมิใจ ปกป้องเผ่าพันธุ์ของข้าไว้ได้ และที่สำคัญคือปกป้องเพื่อนรักของข้ายังไงล่ะ นั่นเพื่อนเจ้าเหรอ ข้านึกว่าสัตว์เลี้ยงซะอีกอะ จริงๆแล้วพ่อข้าให้เขามาในวันเกิดข้าในฐานะสัตว์เลี้ยงน่ะ แต่ว่าข้ามองเขาเป็นเพื่อนรักของข้า แล้วท่านคิดว่าความสุขของท่านจะยั่งยืนหรือไม่ ไม่หรอก แต่ว่าเพราะอย่างนั้นก็คือชีวิตยังไงล่ะ ชีวิตนะมันก็เหมือนกับคลื่นทะเลที่มีทั้งวันที่สงบ มีวันที่คลุ้มคลั่ง เอาแน่เอานอนไม่ได้ เมื่อสักครู่นี้ เราเพิ่งไปถามคำถามนี้กับท่านนักบวชหญิงท่านหนึ่งล่ะ อาจจะถูกของนางก็ได้นะ แต่ว่าพวกท่านไม่คิดหรือไงว่านางน่ะใช้ชีวิตอยู่ในกรอบไปตลอดชีวิต น่าเบื่อจะตาย สู้ข้าก็ไม่ได้ข้านะใช้ชีวิตอยู่กับน่านน้ำออกท่องโลกกว้างไปเรื่อย ค้นหาความตื่นเต้นใหม่ๆ น่าสนุกจะตายไปใช่ไหมล่ะ เราต้องไปแล้ว อ่ะข้าต้องไปแล้วล่ะยินดีที่ได้รู้จักนะท่าน ท่าน ข้ามาเซียย่า ข้าเสเมียนา มาเซียช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าข้าไปแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่ ข้าว่าเจ้านั้นไม่ชอบขี้หน้าพวกเราเท่าไหร่นะ ข้าว่าเพราะเจ้าหน้าตาน่ากลัวละมั้งเซียย่า เจ้าหมีอีวอกนั่นไม่เห็นจะน่ารักตรงไหนเลยอะ อีวอกอะไรเหรอ เปล่าไม่มีอะไร ยินดีต้อนรับกลับมานะเหมียว เป็นอย่างไรบ้าง พวกเจ้าได้ข้อสรุปว่าอย่างไรบ้างล่ะ เราได้รู้ว่าแต่ละคนนิยามมันต่างกัน แล้วพวกเจ้าคิดว่าของใครถูกที่สุดล่ะ ไม่รู้สิ แต่ถ้าเป็นข้าก็คงจะเลือกแบบเพียเดอานูบอะ ข้าว่าแบบซิสเตอร์ลิเลียนก็ดีนะ นี่ท่านช่วยเฉลยมาสักทีเถอะหน้า ไม่มีเฉลยสำหรับคำตอบนี้ดอกเหมียว เอ๊ะ งวดนี้ราชินีของพวกเจ้าไม่ได้ให้คำอธิบายอื่นมาเลยหรือ ไม่เลยแค่ความสุขคำเดียวอะ นั่นก็เป็นเพราะว่า ราชินีของพวกเจ้ารู้อย่างไรล่ะ ว่าความสุขมันไม่มีนิยามที่ตายตัว ทีนี้ข้าขอถามพวกเจ้าบ้าง
ว่าพวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ข้าได้ข่าวว่าพวกเจ้าถามคนนู้นคนนี้จากเผ่าต่างๆ ของโจรในแต่ละรอบ ก็เพราะว่าพวกเราไม่มั่นใจในคำตอบนะสิ เราก็แค่อยากช่วยกองทัพของเราในการสู้รบ ผิดแล้วเหมียว อ้าว คำถามนั่นมีถูกผิดด้วยงั้นเหรอ จะต้องการจะพูดอะไรกันแน่ ฮะ ที่พวกเจ้าอยู่ที่นี่ ก็เพราะพวกเจ้าไม่รู้จักความสุขอย่างไรล่ะ เจ้าอาจจะคิดว่าเจ้ามียศถาบรรดาศักดิ์เจ้ามีรูปร่างหน้าตาที่งดงาม แต่ข้าถามจริงๆเถอะนะ ว่าชีวิตของพวกเจ้าในตอนนี้มีความสุขอยู่จริงๆงั้นเหรอ ข้าก็ต้องมีความสุขอยู่แล้ว ไม่ ข้าไม่ได้มีความสุข ข้ามีแต่ความทุกข์ ข้ากังวลอยู่กับเรื่องสงครามตลอดเวลา แล้วเจ้าล่ะเหมียว ทูตสวรรค์ ชีวิตข้าก็เคยมีความสุขมาก มาตอนที่เจ้าหญิงทั้งสองอยู่ด้วยกัน รักใคร่กลมเกลียวกัน แต่ตอนนี้ทั้งสองพระองค์แตกหักกัน อันที่จริงข้าไม่ได้สนใจหรอกว่าผลของสงครามจะเป็นเช่นใด ข้าสนแต่ให้ราชินีทั้งสองกลับมารักกันดังเดิม อย่างที่พวกเจ้าเห็น สงครามมีแต่จะนำหายนะมาให้ ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตาม แถมยังพรากเอาความสุขจากพวกเราไปอีกต่างหาก ข้าเชื่อว่าราชินีทั้งสองเองก็ไม่ได้มีความสุขกับการตัดสินใจของพวกนางนักหรอก ซาเดียเกียเคยบอกกับข้าไว้ว่า ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า เจ้าต้องทำอะไร ให้อะไร อยู่กับอะไร เพียงแค่เจ้าได้ทำในสิ่งที่เจ้าอยากทำกินในสิ่งที่เจ้าอยากกิน นอนในที่ที่เจ้าหลับสบาย ได้หัวเราะเมื่อสุขสันต์ร่ำไห้เมื่อเจ็บปวด สิ่งเหล่านั้นก็สามารถเป็นความสุขอย่างหนึ่งไม่ใช่หรือ เอาละข้าคิดว่าพวกเจ้าคงจะได้คำตอบกันแล้วสินะ ถ้าไม่ว่าอะไรข้าจะขอนอนกลางวันสักหน่อยแล้วกันนะเหมียว ถึงข้าจะพูดได้ แต่ข้าก็ยังเป็นแมวอยู่ดีนะ ถ้างั้นพวกข้าไม่รบกวนแล้วนะ เราออกไปจากที่นี่เงียบๆกันเถอะ ทีมสำหรับรอบที่ 3 ความสุข นิยามความสุขในแบบของเจ้าเป็นอย่างไรล่ะเหมียว มาร่วมแบ่งปันคำตอบผ่านบทเพลงให้เราได้รับรู้กันเถอะ เฮ้ย นี่เป็นบทของพวกเรานะจะมาแย่งบทของพวกเราทำไมเนี่ย อะไรกัน พวกเจ้าได้พูดมาตลอด2 รอบแล้ว เปลี่ยนให้ข้าพูดบ้างไม่เห็นเป็นอะไรเลย บทเจ้าจะกูพูดไปหมดแล้วอย่ารอบมาก งกจริง กลับไปนอนกลางวันต่อไป งั้นเอาที่พวกเจ้าสบายใจก็แล้วกัน ข้าขอไปงีบต่อละเหมียว ไม่ต้องมาเมี้ยวเลยนะ เอาแบบนี้ดีไหมเมสซี่ย่าทำไมเราไม่ลองไปถามราชินีของพวกเราโดยตรงเลยล่ะ ก็ดีเหมือนกันนะ หากเลือกได้ข้าก็คงไม่เลือกสงครามหรอกสเมียนาเจ้ารู้จักข้าดีที่สุด เจ้าย่อมรู้ว่า ความจริงแล้วข้าเองก็ไม่ได้อยากจะต่อสู้กับพี่สาวตัวเองนักหรอกนะ แต่ในเมื่อนางเลือกทางนี้แล้ว ข้าเองก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วล่ะ หากย้อนเวลากลับไปได้งั้นเหรอข้าอยากจะขอโทษนางสำหรับทุกสิ่งที่ข้าทำไม่ดีต่อนางข้าอยากบอกนางว่าข้าเสียใจจริงๆทั้งหมดมันเป็นความผิดของข้าเอง หากนางสำนึกผิดจริงๆ ข้าก็คงจะให้อภัยนางละมั้ง แต่เราก็มาไกลเกินกว่าที่จะหันหลังกลับไปได้แล้วนี่
นี่คงเป็นบทลงโทษของข้าที่ข้านั้นโลเลไม่หนักแน่นพอ จึงต้องสูญเสียนางไปเช่นนี้ ข้าไม่อยากพูดเรื่องนี้อีกแล้ว เตรียมกองทัพให้พร้อมศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงยิ่งนะ